รงพยาบาลของประชาชนเพราะทุกชีวิตมีค่าทุกการรักษามีคุณธรรม 1. ปรับโฉมโรงพยาบาลเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณพื้นที่ที่อบอุ่นบริการที่ใส่ใจแผนกผู้ป่วยนอกต้อนรับผู้รับบริการด้วยใจเฉลี่ยวันละ303คนด้วยความเอาใจใส่ในทุกรายละเอียดแผนกผู้ป่วยในจัดเตรียมห้องพิเศษ5ห้องห้องรวม2ห้องและห้องดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย1ห้องพร้อมให้การดูแลอย่างอบอุ่นเฉลี่ยวันละ9คนด้วยอัตราการครองเตียง 71.03% ความปลอดภัยที่มองเห็นได้แผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินจัดแยกห้องหัตถการและห้องสังเกตอาการเพื่อความเป็นระเบียบและปลอดภัยสิ่งแวดล้อมที่สะอาดสบายใจปรับปรุงห้องน้ำผู้รับบริการทั้งชายและหญิงให้ถูกสุขลักษณะสะอาดและใช้งานสะดวกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพที่ใกล้บ้านปรับปรุงภูมิทัศน์ภายนอกและภายในอาคารโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้ทันสมัยปลอดภัยและน่าใช้บริการใส่ใจสิ่งแวดล้อมเพื่อโลกที่ยั่งยืนโรงพยาบาลโพทะเลเดินหน้าสู่ความยั่งยืนด้วยระบบโซลาร์เซลล์20กิโลวัตต์ช่วยลดค่าไฟฟ้าเฉลี่ย 12,741 บาทต่อเดือนจากค่าไฟฟ้าเฉลี่ย 290,000 บาทต่อเดือนและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพทะเลติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์5กิโลวัตต์ช่วยลดค่าไฟฟ้าเฉลี่ย 1,130 บาทต่อเดือนจากค่าไฟฟ้าเฉลี่ย 2,136 บาทต่อเดือนพร้อมขยายโครงการพลังงานสะอาดเพื่อประชาชนต่อไป 2. ลดระยะเวลาการรอคอยเวลาของคุณมีค่าเราช่วยให้คุณใช้เวลาอย่างคุ้มค่าป้องกันเพื่อชีวิตที่ดีกว่าโรงพยาบาลโพทะเลเชื่อมั่นว่าป้องกันดีกว่ารักษาเราจึงออกไปหาประชาชนก่อนที่จะเจ็บป่วยด้วยการคัดกรองเชิงรุกสำหรับโรคที่ป้องกันได้อย่างมะเร็งวัณโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงด้วยบริการเชิงรุกที่มีคุณภาพได้มาตรฐานเพราะเราต้องการเห็นคุณแข็งแรงตลอดไปบริการที่ตอบสนองได้ทันใจเราเข้าใจว่าการรอคอยเป็นเรื่องที่หนักใจจึงปรับปรุงและออกแบบระบบการให้บริการอย่างต่อเนื่องผลที่ได้คือเวลารอคอยลดลง 11.46% จากเดิมเฉลี่ย120นาทีทำให้คุณได้รับการรักษาที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น 3. ลดโรค NCD เพื่อชุมชนที่แข็งแรงยั่งยืนเราเข้าถึงคุณในทุกพื้นที่อสม.พานับขาบทีมสาธารณสุขอำเภอโพธิ์ทะเลลงพื้นที่สอนให้อสม.และเจ้าหน้าที่รพสต.ดูแลสุขภาพประชาชนผ่านแอปสมาร์ทอสม.ใกล้ชิดและทันสมัย Health Station ในชุมชนครอบคลุม11ตำบล55หมู่บ้านพร้อมบริการที่โดดเด่นด้วยระบบเทลิเมดิซีนที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าบัวเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงการรักษาอย่างรวดเร็ว NCD Prevention Center
ศูนย์กลางการป้องกันโรคที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพธิ์ทะเลบริการตรวจสุขภาพนับขาบและให้ความรู้แก่ประชาชน NCD Remission Clinic จาก 94 คนที่เข้าร่วมมีผู้ป่วย 15 คนหยุดยาได้สำเร็จเป็นชัยชนะของการดูแลแบบองค์รวมโรงเรียนเบาหวานระยะสงบ DM Remission ในกลุ่มเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและผู้ป่วยเบาหวานรวม 25 คนเข้าร่วมโครงการเป้าหมายสำคัญช่วยในการควบคุมโรคได้โดยไม่พึ่งยาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นการคัดกรองที่ครอบคลุมมะเร็งลำไส้ใหญ่โดยวิธี FIT Test เป้าหมาย 90% รายตำบลไวรัสตับอักเสบ B และ C คัดกรองได้ 51.42% และ 51.77% ตามลำดับพบความผิดปกตินำเข้าสู่กระบวนการรักษาและส่งต่อ HPV Cell Test ผลงานโดดเด่นทำได้ 61.26% สูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้คือ 30% ผลผิดปกติไทป์ 16 และ 18 ส่งต่อโรงพยาบาลบางมูนาเพื่อทำโคโปสโคปมะเร็งเต้านมคัดกรองในสตรีอายุ 30-70 ปีผ่านเกณฑ์ 80% แล้ว 6 ตำบลความร่วมมือที่สร้างสรรค์เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2568 กิจกรรมเชิงปฏิบัติการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเคลื่อนที่เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะและเพิ่มพูนความรู้ด้วยวิธี HPV Cell Sampling ให้แก่เจ้าหน้าที่อสม.ประชาชนและวันที่ 30 มิถุนายน 2568 มูลนิธิกาญจนบารมีเคลื่อนที่มาให้บริการคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือแมมโมแกรมแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งการร่วมมือเพื่อสุขภาพประชาชนระบบการแพทย์ฉุกเฉินพร้อมรับทุกสถานการณ์ความพร้อมที่ไม่หยุดนิ่งซ้อมแผนอุบัติเหตุหมู่ในช่วงเทศกาลปีละ1 ครั้งเพื่อความพร้อมสูงสุดพร้อมรณรงค์ตรวจเตือนผู้ขับขี่เพื่อลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุปรับปรุงการขับขี่อย่างต่อเนื่องลดความเร็วการขับรถพยาบาลเกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนานกว่า 5 นาทีในช่วงเดือนเมษายนพฤษภาคมมีแนวโน้มลดลงมาตรฐานที่ผ่านเกณฑ์ตัวชี้วัดระบบ AMAC ของโรงพยาบาลโพธิ์ทะเลผ่านเกณฑ์ทุกตัวและเรายังคงมุ่งมั่นพัฒนาการขับขี่ให้ปลอดภัย 100% ในทุกครั้งโรงพยาบาลโพธิ์ทะเลใส่ใจทุกชีวิตเพื่อประชาชนที่เรารัก 3. พัฒนาระบบบริการเพื่อการดูแลที่ครอบคลุม 3.1 เพิ่มศักยภาพยกระดับคุณภาพการรักษาระบบยาเท่าเทียมไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังนโยบายความเท่าเทียมในการเข้าถึงยาของคนพิจิตรปี 2568 เท่าเทียมทั่วถึงทันท่วงทีรายการยาเท่าเทียม 20 รายการนอกสิทธิ์สปสช.เพื่อให้ทุกคนได้รับการรักษาที่ดีที่สุดยาสำคัญที่ช่วยชีวิตจากงบกันกลางไตรมาส 1-2 ยาลมชักเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นยาระงับปวดในโรคมะเร็งเพื่อบรรเทาทุกข์ยาไวรัสตับอักเสบ B เพื่อโอกาสในการมีชีวิตที่ยืนยาวระบบเทคโนโลยีสารสนเทศทันสมัยรวดเร็วแม่นยำระบบ OPD IPD Paperless 100% ทุกจุดบริการลดการรอคอยเพิ่มประสิทธิภาพระบบการนัดหมายหมอพร้อม
จองคิวได้ทุกที่ทุกเวลาระบบส่งต่อออนไลน์ Tree Refer การดูแลต่อเนื่องที่ไร้รอยต่อ 3.2 ระบบการดูแลผู้ป่วยใส่ใจในทุกมิติกลุ่มงานทันตกรรมรอยยิ้มที่สวยงามเริ่มต้นที่นี่บริการทันตกรรมครบวงจรพร้อมห้องรังสีทางการแพทย์ CT ช่องปากบริการฟันเทียมเป้าหมาย70คนผลงานจริง77คนเกินความคาดหมายดูแลติดตามการรักษารากฟันเทียมปีที่1จำนวน33รายอย่างใส่ใจศูนย์บำบัดยาเสพติดคืนคนดีสู่สังคมคัดกรองและดูแลผ่านชุมชนร้อมรัก CBTX การรักษาบำบัดที่อบอุ่นให้คำปรึกษาและประเมินภาวะซึมเศร้าดูแลจิตใจด้วยความเข้าใจส่งต่อเมื่อจำเป็นเพื่อการรักษาที่ดีที่สุด 4. บริการด้วยหัวใจเพราะคุณคือคนสำคัญทีมงานที่พร้อมใจบุคลากรทุกคนพร้อมให้ความช่วยเหลือเต็มใจบริการด้วยรอยยิ้มและหัวใจโครงการพัฒนาบุคลากรสู่ความเป็นเลิศร่วมกับเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอโพธิ์ทะเลพัฒนาบุคลิกภาพและสร้างความสัมพันธ์ในองค์กรเพื่อการบริการที่ดียิ่งขึ้นความพึงพอใจที่สะท้อนคุณภาพผู้รับบริการมีความพึงพอใจต่อระบบบริการของโรงพยาบาลโพธิ์ทะเลมากกว่า80%การบริการที่มาจากหัวใจสร้างความประทับใจที่ยั่งยืนช่องทางการร้องเรียนพิจิตรเจอแจ้งจบเสียงของท่านคือการพัฒนาของเราโรงพยาบาลโพธิ์ทะเลพร้อมรับฟังทุกเสียงสะท้อนและมุ่งมั่นปรับปรุงบริการให้ดียิ่งขึ้นแนวทางการดำเนินงานโรงพยาบาลคุณธรรมปี 2568 ธนาคารความดีแบ่งปันเพื่อสังคมที่ดีกว่าตู้เติมรักปันสุขเชิญชวนเจ้าหน้าที่และประชาชนร่วมแบ่งปันอาหารเครื่องดื่มตั้งบริเวณหน้าห้องฉุกเฉินเพื่อให้ผู้ที่ต้องการได้ใช้ตามความจำเป็นอิ่มใจทั้งคนให้สุขกายทั้งคนรับโรงทานบริจาคความเมตตาที่ส่งต่อผู้ร่วมบริจาคกับโรงพยาบาลโพธิ์ทะเลเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์จัดทำผ้าจีวรและผ้าสบง10 ผืนสำหรับพระภิกษุสงฆ์อาพาธมูลนิธิหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจัดตั้งกองผ้าป่าสามัคคีปรับปรุงอาคารสถานที่งานโรคเรื้อรังการให้ที่มาจากหัวใจเพื่อสุขภาพของทุกคนความสุขของบุคลากรพลังขับเคลื่อนการบริการความสุขด้านจิตวิญญาณสูงสุด73.79%บุคลากรที่มีจิตใจอบอุ่นมุ่งมั่นพัฒนาความสุขในทุกมิติเพื่อการบริการที่ดีที่สุดชื่นชมคนทำความดีความซื่อสัตย์ที่น่าประทับใจเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจเจ้าหน้าที่เก็บกระเป๋าเงิน 6,000 บาทบริเวณหน้าห้องคลอดนำส่งประชาสัมพันธ์เพื่อติดตามเจ้าของเจ้าหน้าที่เก็บเงิน500 บาทณอาคารพัสดุติดตามคืนเจ้าของความซื่อสัตย์สุจริตให้เป็นตัวอย่างที่ดีต่อสังคมรางวัลคนดีศรีพิจิตรเครือข่ายสาธารณสุขคุณธรรมคุณสุทธิพงษ์ยิ่งสูงสาธารณสุขอำเภอโพธิ์ทะเลการยกย่องคนดีที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนคปสอ.โพธิ์ทะเลเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในชุมชนด้วยหัวใจแห่งคุณธรรมขอบคุณค่ะ